ดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับบราวนี่ชีสเค้กนะคะสูตรนี้นะคะไม่หวานมากนะคะแล้วก็ทำง่ายนะคะใช้แค่ตะกร้อมือเองค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะและถ้าใครอยากจะสนับสนุนการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะเราจะมาเตรียมในส่วนของช็อกโกแลตนะคะเปิ้ลใช้ช็อกโกแลตแท้นะคะตามด้วยกาแฟผงนะคะใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะเปิ้ลใส่กาแฟผงเพื่อตัดความหวานนะคะจากนั้นนะคะเนยค่ะใช้ไฟอ่อนนะคะน้ำไม่เดือดนะคะค่อยๆละลายค่ะระหว่างที่ละลายนะคะใช้พายางกวาดให้ทั่วนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าช็อกโกแลตละลายดีนะคะเมื่อละลายเสร็จแล้วนะคะปิดไฟนะคะยกลงแล้วพักเอาไว้ให้อุ่นๆนะคะก่อนนำมาใช้ค่ะใส่ไข่นะคะ2 ฟองลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยเกลือน้ำตาลทรายค่ะผสมนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะอาจจะใช้เวลาในการผสมนิดนึงนะคะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะเมื่อมั่นใจว่าน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะเราจะใส่ส่วนของช็อกโกแลตละลายลงไปนะคะใส่ช็อกโกแลตละลายลงไปเลยค่ะช็อกโกแลตที่ละลายแล้วจะต้องอุ่นๆนะคะไม่ร้อนนะคะเพราะถ้าร้อนเนี่ยเดี๋ยวไข่จะสุกนะคะค่อยๆผสมนะคะให้เข้ากันผสมนะคะให้ทุกอย่างเข้ากันดีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะใช้ตะกร้อมือหรือพายางนะคะกวาดให้ถึงก้นโถนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีไม่มีส่วนผสมแยกชั้นหรือนอนก้นนะคะจากนั้นนะคะเราจะร่อนส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปนะคะอย่าลืมวอร์มเตาเอาไว้เลยนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผงโกโก้ค่ะร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะจากนั้นนะคะผสมจนหมดผงแป้งค่ะค่อยๆตะล่อมนะคะอย่าลืมปาดข้างอ่างด้วยนะคะเพื่อใช้วิธีกวาดแล้วหมุนตะกร้อมือนะคะด้วยการหักข้อมือเอากวาดแล้วหมุนข้อมือผสมให้ถึงก้นอ่างเลยนะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะผสมต่อด้วยพายางนะคะจากนั้นนะคะใช้พายางนะคะปาดข้างอ่างนะคะก้นอ่างดูว่าไม่มีส่วนผสมที่แยกชั้นหรือนอนก้นนะคะทุกอย่างเข้ากันดีกวาดให้ถึงก้นอ่างแบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราจะตักส่วนผสมส่วนหนึ่งนะคะเอาไว้ทำลายด้านบนนะคะเปิ้ลตักใส่ถุงบีบนะคะเพื่อทำลายด้านบนนะคะเปิ้ลตักมาประมาณเท่านี้นะคะไม่เยอะนะคะนี่ประมาณ1 ฝ่ามือเปิ้ลใช้พิมพ์7 นิ้วหรือ18 เซนนะคะปูกระดาษไขหรือกระดาษรองอบให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะใส่บราวนี่ที่เราทำเอาไว้นะคะลงพิมพ์เลยค่ะเคาะเล็กน้อยนะคะเขย่านะคะให้เขาทั่วๆในส่วนของครีมชีสนะคะใส่ครีมชีสนะคะลงในอ่างผสมค่ะจากนั้นนะคะน้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะเกลือค่ะ
น้ำตาลไอซิ่งค่ะแป้งเค้กค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะให้มั่นใจว่าน้ำตาลละลายดีนะคะแป้งจะต้องไม่เป็นเม็ดนะคะเมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันและเนียนดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะใส่ส่วนของครีมชีสนะคะที่เราทำเอาไว้นะคะด้านบนค่อยๆใส่นะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเกลี่ยให้ทั่วนะคะค่อยๆเกลี่ยนะคะจะสูตรนี้นะคะครีมชีสจะบางๆนะคะไม่เยอะนะคะไม่เยอะมากใครชอบครีมชีสเยอะๆนะคะจะเบิ้ลสูตรตรงส่วนของครีมชีสก็ได้นะคะเมื่อใส่ครีมชีสลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะบีบส่วนของบราวนี่ลงไปนะคะเราจะใช้ไม้แหลมนะคะทำลายค่ะจากนั้นนะคะนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะสามารถสนับสนุนการทำวิดีโอ YouTube ของเราได้นะคะด้วยการกดปุ่ม YouTube Super Thanks นะคะสุกออกมาแล้วนะคะลายหายหมดเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะเราได้หน้าฟิล์มมาแทนนะคะนี่ขึ้นฟิล์มด้วยนะคะสูตรนี้น้ำตาลน้อยแต่ก็ขึ้นฟิล์มนะคะเราจะพักเอาไว้ในพิมพ์นะคะ 3-5 นาทีนะคะก่อนจะยกออกนะคะสูตรนี้อร่อยมากจริงๆการันตีเลยค่ะเปิ้ลใช้ส่วนของครีมชีสน้อยนะคะใครชอบหรือใครอยากได้ลายหรืออยากได้เค้กสูงๆนะคะสามารถทำส่วนของครีมชีสเป็น2สูตรได้นะคะเบิ้ลไปได้เลยนะคะอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะสูตรนี้อร่อยมากจริงๆแล้วเข้มข้นและไม่หวานมากนะคะยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ